สวัสดีครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับเมืองรับแลบ้านใครครับบ้านพี่เสกครับผมบ้าน ก็พิเศษครับบ้านทีมงานเพื่อนทีมครับเปิดทีมเพื่อนทีมนะคนก่อตั้งชื่อเพื่อนทีมครับตอนนี้เรามาน้ำตกแม่ภู แม่ภูครับผม เราเมื่อกี้ถามคนพื้นที่แล้วน้ำเย็นมากเขาบอกต้องแช่ครับต้องแช่ต้องไล่เพราะหน้านี้นะต้องแช่อะไรไม่ ต้อง ใช่ แช่ครับผม ไม่ใช่กุ้งนะ เฮ้ย เต้นนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยนะครับเจ้าถิ่น อ๋อ พามาน้ำตกนะครับ ตกแม่พูนครับ เย็นไหมน้ำเย็นไหม ยังไม่ได้ลงเลยครับ ตอนนี้ร้อนมากเลยครับ แล้วทำไมเดินตัวเอียงครับเพราะอะไรไอ้ปาดมาครับอะไร ไอ้ป่านมาครับไปถือของดูสิ โอ้ ได้แอบล้อมาจับเอา นี่ไงน้องดิวนี่ครับลูกสาวพิเศษครับนี่ครับผู้ก่อตั้งเพื่อนทีมครับนี่ลูกชาย อันนี้พี่โจเอ้ยไม่ใช่ แม่ครับ